นำเสนอชื่อเรื่องคำขอร้องของเต่าทะเลณชายหาดแห่งหนึ่งนั่นอะไรกันนี่มันอะไรกันเนี่ยเต่าทะเลชัดๆเลยไม่ต้องตกใจหรอกเจ้าพ่อหนุ่มน้อยหน้าที่ของฉันกำลังจะจบลงต่อแต่นี้ก็ฝากดูแลลูกของฉันให้พวกเขาได้กลับคืนชีวิตสู่ธรรมชาติได้ปลอดภัยฉันไปละไม่ต้องห่วงผมดูแลไข่พวกนี้ได้แน่โอ้นั่นไงเต่าน้อยเปลี่ยนมาไว้ตรงนี้ถ้าจะปลอดภัยกว่านะ3 วันต่อมาโอ้นั่นไงเต่าน้อยพวกมันปลอดภัยหวังว่าพวกมันจะมีชีวิตที่ดีในทะเลนะดิกกี้เราไปกันได้แล้ว Say much, I'ma finish what's in my cup.